สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นตะกร้าพลาสติกเป็นตะกร้าพลาสติกเล็กนะครับเหลือจากการใช้งานแล้วทีเนี้ยผมจะนำมาทำเป็นลักษณะของโคมไฟครับทำโคมไฟกันแบบด่วนๆเลยครับเพื่อประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่าของตัวพลาสติกนี้นำกลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับโคมไฟจากตะกร้าพลาสติกครับ